โอเคก็สวัสดีครับตอนแรกว่าจะไปวิ่งกันที่มอชอครับเตรียมตัวมาอย่างดีสุดท้ายฝนตกนั่นเองก็เลยมาที่ห้างแอร์พอร์ตเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับพอขับมาแถวสนามบินมั้งฝนไม่ตกสักเม็ดเลย เหมือนโดนฝนแกล้งนะครับก็ตอนนี้ก็มากินข้าวกันนี่สั่งข้าวซอยมากินหรือสั่งอะไรมากินผัดผักบุ้งหมูกรอบแล้วก็ไข่ดาวกับไม่น้ำซุได้ปหมูกรอบได้นิดเดียวเนี่ยโฆษณาไม่ตรงกับป้ายไงโฆษณาไม่ตรงกับป้ายแล้วคือเห็นแล้วแบบเลยกินเลยไม่รู้จะทำอะไรนะมากินข้าวเดินเล่นตอนนี้หิวข้าวมาเดินกินข้าวก่อนเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อเดินมั่วๆไปเนาะไปหม่ำได้ตอนนี้ปิ้งอะไรดูดิตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะใช่ไหมแล้วไปไหนกันต่อเพราะว่าจะไปกินไอติมตรีมมีสิทธิ์ไหมไหนไม่เจอเลยต้องไปถ่ายที่หน้าร้านนะมันอยู่ชั้นอะไรอ่ะ3ไม่รู้เดินไปก่อนเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเนาะใช่ก็กินข้าวเสร็จก็ไปหาอะไรกินนะตรงไอติมเป็นไงได้วิ่งไหมวันนี้ไม่ได้วิ่งค่ะฝนไม่เป็นใจเลยไม่ได้วิ่งแหวนไม่ไปติวฝนก่อนไงถ้าติวฝนก่อนก็จะไม่ตกไงที่ไหนต้องไปติวฝนกันนะ ไปดูหมาปะดูหมาหรอกอะเดี๋ยวมันมีงานตรงนี้นี่มันมีงานเขาเรียกว่าอะไรนะ Dog Spot Day ก็มีคนเดินเยอะๆนะมีปลาให้จับเล่นปะกิจกรรมอยากต้มตุ่มน้ำได้เนี่ยมาต่างๆแล้วก็เป็นแมวตะกี้เป็นแมวหมาตืดเยอะๆเราก็ถ่ายมากันขอซื้อแมวไปกินเราอุ้มไปแล้วเนาะแมวน้ำตาลตะกี้เหรอคนนี้ไงขอซื้อที่เขาคุยกันตะกี้ใช่ไหมใช่แต่เขาก็ตัดสินใจนานเหมือนกันเนาะใช่เพราะมันน่าจะแพงแหละก็จะเป็นเต่าน้อย10 บาทครับ12ตัว100ครับมากันได้นี่คือเต่าสภาพเหรอเคยเห็นปลาเรืองแสงไหมเคยเห็นนี่ไงปลาเรืองแสงโอ้ยสวยถ้าปิดไฟเพราะว่ามันเป็นปลาทั่วไปมันก็ปลาทั่วไปเนาะกุ้งเหรออันนั้นกุ้งนี่ปลาอะไรปลาลายทองชมพูอันนั้นที่ถ้าตัดเสร็จแล้วเอาไปใส่อ่างนี่ปลาเหมือนขนมเลยอะสีเหมือนขนมเลยปลาเยอะนะเนี่ยโอเคตอนนี้เราได้นี่มานะเขาเรียกว่าอะไรนะวิสาใช่ภาษาไทยสิวิสาไข่เค็มนะครับเป็นไอติมรสไข่เค็มนะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะนี่หน้าตาประมาณนี้นะครับหน้าตาของมันคือไข่เค็มกับอะไรนะลองดูดิครั้งแรกเป็นจังไดครับอะไรแหมตักมาบ้างตักให้หน่อยไม่เป็นหรออร่อยเหรอจริงดิไข่เค็มมันเค็มๆอ่ะแต่ว่าหมายถึงไอติมอร่อยแปลกๆน่าแปลกๆนะเนาะก็กินได้อยู่อร่อยอยู่ไม่หวานเกินไปก็ถือว่าใช้ได้นะรสชาตินี้ถ้าใครยังไม่เคยลองก็ลองมากินได้นะอร่อยอยู่แนะนำเลยนะครับ